สวัสดีครับวันนี้มาเสนอวิธีการเคลือบบัตรโดยใช้ทำกันเองใช้เตารีดขั้นตอนแรกก็คือที่จริงเราต้องมีไอ้พลาสติกอย่างเงี้ย A4 เนี่ย A4 ซื้อตามแมคโครออฟฟิศเนาะมาใช้มันจะมี2ชั้นไอ้พลาสติกเคลือบบัตรโดยเฉพาะเนี่ยมันจะเป็น2ชั้นอย่างเงี้ยเราก็ตัดมาก็ให้มันพอดีกับไอ้ป้ายวงกลมพอดีแล้วเสร็จเนี่ยเราก็จัดการเลยแต่ก่อนที่จะนาบลงไปแล้วก็เอาผ้ารองก่อนวางอันนี้ลงที่พื้นเสร็จปุ๊บผ้ารองให้หนาหน่อยก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้รองไปเสร็จให้มันเป็นแบนรีดจากซ้ายไปขวาก็ได้หรือขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่ค่อยๆรูดให้มันแบนแล้วกลับมาใหม่อย่ารูดกลับนะถ้ารูดกลับเดี๋ยวมันเป็นฟองอากาศรูดให้มันแบนไปเรื่อยๆเหมือนเราเคลือบบัตรไปเรื่อยๆรูดจนกว่ามันจะเรียบบางทีมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมาข้างบนก็รูดให้มันเรียบไม่จำเป็นต้องใช้เตารีดไอ้น้ำนะเตารีดธรรมดาจะดีกว่าอย่าให้มันเป็นไอ้น้ำดีกว่ารูดไปเลยมันจะเหมือนมีฟองอากาศเราก็รูดจนกว่ามันจะเรียบอันนี้ใช้กับพวกน้ำบัตรก็ได้เพราะพวกน้ำบัตรเนี่ยมันจะมีแผ่นเล็กเฉพาะน้ำบัตรโดยเฉพาะเลยมันจะสวยกว่าอันนี้เราตัดเองไงนี่ไงรูปลักษณ์ก็จะสวยงามดีเรียบแป๊ดเห็นไหมฮะเรียบแป๊ดใช้ได้เลยเหมือนกับเราไปเสียอะไรตามร้านอย่างน้อยก็20-30 บาทโอเค